เดี๋ยวขออนุญาตชื่ออะไรคะชื่อลิสาหนึ่งลุงที่วาค่ะน้องลิสาหนูเป็นใครคะลูกเป็นลูกพี่หนึ่งค่ะเป็นลูกพี่นี่พ่อสอนมาดีมากเลยไม่ให้เรียกพ่อให้เรียกพี่นะลูกนะเด็กๆเนี่ยเขาไม่โกหกนะลูกระหว่างพี่ซีกับพ่อหนึ่งเนี่ยใครหล่อกันลูกเท่ากันค่ะเดี๋ยวมีอะไรอยากจะขอคะแนนกรรมการไหมคะขอให้หนูได้คะแนนหลายก็เท่าคนที่เขามาแข่งกับหนูได้จ้ายังไม่เน้นนะขอให้เท่ากับคณะอื่นด้วยนะทำไมหนูไม่ขอให้มากกว่าลูกเพราะอย่างนั้นมันจะได้เปรียบคนอื่นค่ะผู้สิต้ายอดแม่อีหลาผู้เป็นลูกผู้ใดแท้ๆมันคือคักขึ้นแน่แท้คันเมื่อยสอนกันยกมาให้แม่ลาตีเด้อ